าไปแล้วออกมาออกมาออกมาสวัสดีครับสวัสดีนาคนละคันทุกท่านครับพบกับผมนะครับใส่กระหมักปลายิ้มครับสำหรับวันนี้นะครับผมพามาอยู่ที่เขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับหมายที่ผมอยู่ก็เป็นของไต้เจ๋งนะครับครั้งแรกครับสำหรับการมาเยือนหมายนี้นะครับก็ช่วงนี้ระดับน้ำขึ้นเยอะครับโอ้โหมารอลุ้นกันครับสำหรับทริปนี้ครับบรรยากาศรอบๆหมายเราก็จะเป็นประมาณนี้ครับด้านข้างก็จะเป็นต้นหนามเลยนะครับหนามทั้งนั้นส่วนระดับน้ำก็ขึ้นมาเกือบถึงที่พักแล้วนะครับตอนนี้สัมภาระอะไรเราก็ยังไม่ได้เก็บเข้าที่นะด้านหลังก็จะเป็นป่านะครับแนวป่าทั้งนั้นบรรยากาศก็โอเคครับร่มรื่นดีประมาณนี้ครับสำหรับหมายนี้บรรยากาศภายในก็จะลาดชันนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราทำร่องน้ำห้องน้ำก่อนรับรองครับฝนตกนี่เปียกแน่เราต้องขุดร่องน้ำก่อนเดินกันไม่ได้ฝนตกหนักๆนี่ยุ่งเลยโอเคอะไรแบบนี้ประมาณเนี้ยปัดเข้าที่เข้าทางครับสำหรับหมายนี้นะครับเรายังไม่เคยมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองกันก่อนว่าข้างหน้าเราจะมีตอมีป่าเยอะขนาดไหนนะครับตอนนี้ผมก็มีอุปกรณ์อยู่2ประเภทครับด้านหลังก็จะเป็นสายโหนนะครับเวทอยู่ที่140นะครับออกค่อนข้างแข็งแล้วส่วนที่ผมถือก็เป็นแบบคันปาเก็ตนะครับเวทขนาดกลางนะครับอยู่ที่ประมาณ70นะครับตัวนี้นี่เล็กได้ใหญ่ได้ครับนั้นสำหรับโหดจริงๆเราถึงจะใช้ตัวนั้นนะครับส่วนตัวนี้ก็พอได้สำหรับสายของใหญ่นะครับตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับตัวนี้ถ้าอุปสรรคเยอะเราค่อยเปลี่ยนนะครับส่วนตาเบ็ดวันนี้นะครับนี่เลยผมก็จะใช้เป็นตัวนี้ครับรอบแรกเราจะใช้เป็นจินุของปลายิ้มนะครับเบอร์2นะครับถ้าของใหญ่เข้าดีๆเนี่ยเราอาจจะเพิ่มขนาดเป็น3-4นะครับหรือถ้าเหงาก็อาจจะเป็นเบอร์1นะครับมาลองลุ้นดูว่าหมายนี้จะเป็นไงครับเอาคันเบ็ดมาพาดตรงปลาเลยพอปลาดึงปุ๊บเนี่ยให้มันจะหล่นอย่างนี้นะเหมือนมันวัดปลาให้เราเลย
นั่นแล้วมันนั่นแล้วบอกแล้วถนนโป๊ะโอ้นะครับเอาแล้วหวานสายหวานสายหวานสายหวานหวานมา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 เดี๋ยวนะนักกีฬาไม่พร้อมตอนนี้มาแล้วครับตอนนี้อะไรยังไม่ลงตัวมาแล้วครับนี่เป็นไงแต้มนี้ใส่มันหมูเข้าไปครับว้าวน้องนินมาแล้วมันเราเจออุปสรรคใหม่นะครับนี่ระดับน้ำมันขึ้นมานะครับมันก็ท่วมหญ้าท่วมอะไรแบบนี้ครับปัญหาของเราคือปลาจะเจอเหยื่อยากหน่อยงานนี้เนี่ยน่าจะเม็ดโฟมน่าจะเหมาะนะครับสำหรับเป็นปลาเป็นอะไรแบบนี้นะครับให้เวลาเหยื่อมันตกให้เม็ดโฟมมันลอยขึ้นพ้นหญ้าขึ้นไปครับหรือให้มันนอนอยู่บนผิวหญ้านะครับมันหมูก็ทำงานนะครับเมื่อกี้ปลานิลก็โดนต้องลองดูหลายๆแนวตอนนี้ก็วางเบ็ดเรียบร้อยครับเปลี่ยนเหยื่อไม้ที่สองให้ไม้แรกดึง2-3 ทีนะครับได้มาตัวเดียวมันยังไม่เข้าที่เข้าทางนะทีนี้เรียบร้อยแล้วพร้อมลั่นครับพร้อมลั่นเจออีกแล้วครับหวานเย็นๆเดี๋ยวนะนู่นให้ปลาด้วยปลาแล้วนี่เรื่องของหวานตอนนี้ที่ออกจะลำบากนิดนึง2 ครั้งเลยฮะอุ้ยอุ้ยลำบากนี่น้องนี่จ๋าแล้วนี่อะไรจักหลอกกันเหรอตอนนี้สำเร็จแต้มไหลครับแต้มไหลสวยสุดด้วยนี่จ๋าน้องจ๋าทำงานอีกแล้วครับว้าวสวยครับทิ้งผัดปลาอะไรไม่รู้ครับตื้อๆไม่กระดุกกระดิกเหมือนกันเลยโอ้โหน้องมินสวยสุดด้วยโอ้โหตัว
สวยๆมาแล้วครับนี่หือแน่นปึ๊กเลยตัวเคปลาอะไรไม่รู้ครับรุดแยกเลยโอ้โหดีจริงนะท่านมาแล้วครับนี่โอ้โหอย่างหนาเขาแต้มนี้ว้าวสวยงามเห็นไหมเห็นไหมว้าวจับประเด็ดโอ้โหแดดอยู่ดีๆครับแล้วก็มาเลยครับฝนเอ้าเดี๋ยวกินกลางสายฝนครับลั่นเลยตะเพียนจริงๆครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับเรามาถึงก็กินไปเป็น10เหมือนกันนะครับแต่เก็บแต้มมาได้แค่4แต้มครับไม่หลุดก็ติดครับสำหรับวันนี้นะครับก็เจอฝนโปรยปลายฝนตกทั้งคืนเลยนะครับเช้านี้ก็ยังโปรยปลายลงมานะครับผมมารอลุ้นกันครับสำหรับวันนี้น่าจะมีแต้มสวยๆให้ได้รับชมกันแน่นอนครับแน่นอนฮ่าฮ่าอะไรเอ่ยโอ้โหนี่ก็ปันหนึ่งอ๋อน้องมีเลยมาแต่เช้าครับมาแล้วสำหรับวันนี้แต้มแรกสวยจัดมาอีก1แต้มครับเนื้อแน่นๆสวยเมื่อกี้นี่แดดเปรี้ยงตอนนี้ฝนลงอีกแล้วครับอากาศแปรปรวนจริงพอช่วงบ่ายมาก็เงียบแล้วห่างตัวแล้ว
เนี่ยขึ้นเรื่อยแต่หลังจากเงียบไปพักดึกเลยโอ้โหมาแล้วครับนี่ลอยมาโอ้โหโอ้สวยงามแจ๋วนี่มาอีกแต้มครับสวยๆครับสำหรับอุปกรณ์วันนี้นะครับนี่เป็นตะกร้อวิ่งนะครับตัวเบ็ด2 ตาครับรู้สึกว่ามันจะเป็นหญ้าแบบหญ้าเน่านะครับมันก็ดึงเอาอยู่นะครับไม่เกี่ยวอะไรมากอุปสรรคแต่ปัญหาคือเวลาเหยื่อลงน้ำแล้วเนี่ยเหยื่อมันจะตัวเบ็ดมันจะมุดเข้าไปอยู่ในหญ้าครับก็สำหรับทีมนี้นะครับผมก็จะใช้นี่แหละเม็ดโฟมนะครับเม็ดโฟมทั้ง2 ขอเลยเมื่อวานเราใช้เบอร์ 2วันนี้เปลี่ยนมาเป็นเบอร์ 1ครับจินุนะครับจินุเบอร์ 1นี่ของปลายิ้มครับแข็งทนคมนะครับก็เกี่ยวไปเลยครับถ้ามันพื้นมันเป็นหาดเป็นทรายเป็นกรวดเนี่ยพวกไส้ไก่หมักปลายิ้มมันหมูหมักเนี่ยน่าจะกินดีเลยแหละครับเพราะว่ามันปลาจะเจอเหยื่อได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนแบบนี้ก็ได้ครับมันจะเบานิดนึงจะไปกองอยู่บนหญ้านะครับแบบนี้ลักษณะแบบนี้ครับแค่นี้ครับสำหรับวันนี้นะครับเราแก้แผนมาเป็นแบบนี้เมื่อวานเป็นเบอร์ 2รู้สึกว่าปลาจะห่างนิดนึงนะครับวันนี้ก็ขยับเป็นเบอร์ 1ฟันเหยื่อตีกันได้เลยครับน้องนี้สวยๆมีแต้มเอาแล้วครับกินฝนก็ตกปลาก็กินโอ้เป็นลวกอยู่นู่นมาแล้ว2 คัน3 คันโอ้โหสไลด์มาปึ๊บโอ้โหสวยงามชมผลงานกันหน่อยนี่ครับท่ามกลางสายฝนเลยแต่นี้ว่าแล้วไงเข้าป่าไปแล้วครับเฮ้ยจะได้อะเข้าป่าไปแล้วอ่ะเก็บเอาออกจริงเก็บมันออกมาอ้าวมาทางนี้อีกแล้วครับโอ้โหจะขึ้นท่าไหน
โอ้ยยอดแต้มสวยครับนี่สวยงามซึมขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อหน้าต่อตาทำเลยนี่จัดไปอีกหนึ่งแต้มความมั่นใจครับโอ้โหโอ้โหนี่ก็สุดยอดครับนี่อันนี้ก็หลบฝนก่อนแล้วปลากำลังกินเลยครับพายุมาแรงไปหน่อยเริ่มเงียบไปแล้วครับอันนี้ก็เริ่มหนาวแล้วสำหรับเหยื่อที่ใช้นะครับทริปนี้ก็เป็นนี่เลยครับชุดนี้ครับลำบมนินจานะครับ1 ถุง3 กิโลครับผสมด้วยหัวเชื้อสูตรเทพลูกตาลนะครับ1 กิโลนะครับแล้วก็ผสมด้วยสูตรกล้วยสังหารอีก1 ถุงนะครับและนี่ครับหมายเด็ดของเราหัวเชื้อกินปลารวมสังหารหมูครับตัวนี้นี่เพิ่มความหอมเร้าใจให้อีกครับแค่นี้ครับสำหรับหมายนี้ครับตื่นมาเช้านี้น้ำมาถึงหน้าบ้านแล้วครับโอ้วันนี้เราต้องเดินลุยน้ำกันทั้งวันแน่บรรยากาศเราอยู่กันตรงนี้แล้วก็นี่เลยโอ้โหท่วมหมดแล้วครับตอนนี้จะถึงเต็นท์ที่เราอยู่แล้วนะครับถึงแล้วพอดีเลยวันนี้เราต้องถอยครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับเช้านี้ก็เป็นเวลาที่วันนี้เราต้องเดินทางกลับแล้วนะครับอย่างที่เห็นครับโอ้น้ำขึ้นเร็วมากเลยครับตั้งแต่มาวันแรกน้ำยังอยู่แนวหลักแรกเลยนะครับตอนนี้ท่วมแล้วอยู่อีกวันนี้มีเฮนครับได้หนีขึ้นไปอยู่บนดอยนะครับก็พอดีครับวันนี้ได้เวลากลับนะครับมารอลุ้นกันวันนี้อีก1 วันนะครับ
มป์แรกสำหรับเช้านี้ครับโอ้โหได้สวยจริงๆน้ำกระท่วมน้ำลึกกันนะทีนี้นกสวยบอกว่าแต่ละแต้มนี่ธรรมดาก็จริงไหนครับแต่ละแต้มโอ้โหสวยงามวิ่งไปไหนได้สักกี่น้ำนี่ครับจัดไปอีก1 แต้มสวยๆโอ้โหโอ้โหมาอีกแต้มหนึ่งเลยครับว้าวนั่นเหรอสวยงามจริงๆหนังปลาไม่กลัวเลยเจอของแปลกครับแต้มนี่โอ้ยปลาทั้งนั้นอ่ะโอ้โหเข้าปลาไปแล้วเข้าปลาไปแล้วออกมาโอ้โหงานเข้าเลยไปเข้าป่าหนามเข้าป่าหนามนู่นนะตามนี่เอาขึ้นไปเลยสุดใจหนามทั้งนั้นนี่มาเลย
อป่านี่เราจะอยู่นี่คือให้เรายอมปลาก็ยอมนะครับปลาทุกคนไงเนี่ยโอ้โหเราก็เจอแล้วนี่รถถังแห่งไม่กลัวครับโอ้โหงัดกันกลางน้ำเลยแบบนี้ยอดได้เวลามื้อเช้าครับกินข้าวเช้าริมน้ำเลยนะครับอยู่อีกวันนี้คงจะถึงที่ผมนั่งนะครับก็ตีเบ็ดใกล้ๆนะครับเนี่ยวันนี้ต้องแช่น้ำกันทั้งวันแล้วล่ะมารอลุ้นกันนะครับกินข้าวกันก่อนยอดบรรยากาศทำแล้วครับฟ้าสวยเธอมาพร้อมกับสายฝนจริงๆถึงนี่แล้วเหรอมาพร้อมกับสายฝนจริงๆครับแจ๋วมากินแต้มเกี่ยวอย่างนั้นเนี่ยโอ้น้ำขึ้นเยอะเลยโอ้โหว้าวหลังสวยครับสำหรับน้องนินที่นี่โอ้โหยกคนหนักนะโอ้นี่มันนางฟ้าชัดอ้วนดีจริงๆครับตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวสัก2 โมงบ่าย 2ก็ต้องเก็บอุปกรณ์แล้วครับวันนี้โอ้น้ำเนี่ยไล่ท่วมที่พักเลยนะครับตอนนี้น้ำขึ้นมาเร็วมากเลยวันนี้ฝนก็มาอีกแล้วครับเดี๋ยวสักพักก็ถอยนะครับครับตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บของแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันสำหรับทริปนี้นะครับดูก่อนอันนี้กระชัง2ครับนี่ชัง2โอ้โหหลายแผ่นกันนะเนี่ยสวยๆเท่านั้นอลังการนะนี่ครับสำหรับผลงานอีก1อุปกรณ์นะครับสำหรับการใช้งานคลิปนี้นะครับนี่ครับที่ผมใช้เป็นชินุนะครับของปลายิมครับเบอร์ 1ครับสำหรับทริปนี้ในการใช้นะครับนี่เลยมั่นใจครับครับนะสำหรับการมาตกปลาทริปนี้นะครับก็ถือว่าสนุกครับกับการมาเยือนเขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับหมายที่ผมอยู่ก็เรียกว่าหมายตูบไฟไหม้นะครับของไต่เจ๋งนะครับครับมีโอกาสเราจะกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งนะครับครับสำหรับนาท่านไหนสนใจสินค้านะครับเหยื่อตกปลาและอุปกรณ์นะครับหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านนะครับหากไม่มีนะครับสั่งซื้อมาทาง
ฟซและเพจนะครับไส้ไก่หมักปลายิ้มครับจะมีน้องๆแอดมินคอยตอบอยู่นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่กับไส้ไก่หมักปลายิ้มครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ